พี่น้องรู้ไหมครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยจีนเขาขึ้นชื่อเรื่องเมืองในหมอกควันครับโรงงานปล่อยควันดำปีจนคนบ่นกันทั้งเมืองแต่มาวันเนี้ยจีนเขากำลังพลิกวิกฤตด้วยการปฏิวัติพลังงานครั้งใหญ่เขาทำยังไงถึงกลายเป็นพี่เบิ้มอันดับหนึ่งเรื่องของพลังงานสะอาดโลกครับแล้วคนตัวเล็กๆแบบเราเนี่ยจะส่องช่องทำมาหากินหรือปรับตัวจากเรื่องนี้ได้ยังไงบ้างน้อพี่น้องครับรัฐบาลจีนเนี่ยเขาไม่ได้แค่พูดลอยๆเด้อแต่เขาเทเงินมหาศาลลงไปทำของใหม่ล้ำๆเพื่อหาพลังงานทดแทนการเผาผลาญถ่านหินดำๆที่ทำให้คนป่วยปัจจุบันเนี่ยจีนเขาใช้พลังงานสะอาดไปแล้วถึง 11% ครับและเขาก็วางเป้าใหญ่ไว้ว่าภายในปี 2030 เนี่ยหรืออีกไม่กี่ปีข้างหน้าจะต้องขยับไปให้ถึง 20% ให้ได้ครับผมว้าว มาพวกเราพากันไปส่องดูว่าจีนน่ะเขาทำอะไรบ้างกันนะครับ 1. ทุ่งโซลาร์เซลล์ล้ำยุคและตึกกินแสงแดดจีนเขาเนรมิตผืนดินกว้างเปล่าครับให้กลายเป็นทะเลแผงโซลาร์เซลล์สีน้ำเงินสุดลูกหูลูกตาโรงงานยักษ์ใหญ่ที่มีชื่อว่าอิงลี่เขามีคนงานตั้ง 30,000 คนเพื่อผลิตแผงโซลาร์เซลล์ได้วันละหลายบักคักครับพี่น้องที่ล้ำกว่านั้นคือตัวแผงโซลาร์เซลล์เมื่อ10 ปีก่อนเนี่ยราคาแพงหูฉี่ตกวัตต์ละตั้ง$4ครับแต่จีนใช้วิธีการระดมสมองและเทคโนโลยีจนตอนเนี้ยราคาถูกลงเกิน10 เท่าเหลือแค่ประมาณ$0.5ต่อวัตต์เท่านั้นเองแถมเขายังผลิตกระจกโซลาร์เซลล์เอาไปแปะเป็นผนังตึกและหลังคาบ้านทำให้ตึกทั้งตึกสามารถผลิตไฟฟ้าเอามาเปิดแอร์เปิดพัดลมได้เองโดยไม่ต้องง้อไฟหลวงเลยครับผม 2. กังหันลมขนาดยักษ์เหนือทะเลสาบจีนเป็นแชมป์โลกที่มีกังหันลมที่เยอะที่สุดบนดาวโลกใบนี้เลยครับเด้ออย่างที่ทะเลสาบกวนถิงใกล้ๆปักกิ่งเนี่ยมีเสากังหันลมขนาดยักษ์ตั้งเรียงรายกันอยู่ถึง124ต้นใบพัดหมุนทีนึงสร้างไฟฟ้าได้มหาศาลไหมวิศวกรจีนเนี่ยเขาก็ฉลาดมากครับเขาใช้วิธีการคำนวณทิศทางลมแบบละเอียดยิบเพื่อตั้งกังหันลมในจุดที่ลมแรงที่สุดลมพัดมาทีไรไฟวิ่งเข้าหมู่บ้านเข้าเมืองใช้ได้แบบฟรีๆไม่สร้างมลพิษเลยสักแอะครับพี่น้อง 3. พลังงานน้ำจากเขื่อนยักษ์และนวัตกรรมแปลงขยะให้เป็นไฟฟ้าครับพลังงานน้ำคือขุมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดของจีนเขื่อนยักษ์3 ผาคือโรงงานไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกผลิตไฟฟ้าเลี้ยงคนได้เป็นมณฑลอีกเรื่องที่แอดชอบมากคือโรงไฟฟ้าพลังงานขยะในปักกิ่งรถขยะวิ่งเอาขยะมาเทรวมกันที่ห้องยักษ์ใหญ่แล้วมีครีมเหล็กอันโตเท่าบ้านเนี่ยคีบขยะทีละ8 ตันโยนเข้าเตาเผาต้มน้ำให้กลายเป็นไอน้ำปั่นไฟหมุนกังหันผลิตไฟฟ้านอกจากจะลดขยะเน่าเหม็นในเมืองแล้วยังได้ไฟส่งไปเลี้ยงบ้านเรือนได้มากกว่า 5,000 หลังคาเรือนแถมระบบกรองควันเขาเนี่ยก็ล้ำมากดักจับฝุ่นควันและสารพิษผ่านมาตรฐานโลกเลยด้วยครับผม 4. รถยนต์แห่งอนาคตไม่ต้องง้อน้ำมันแพงจีนไม่ได้มีแค่รถไฟฟ้า EV ทั่วไปด้วยครับพี่น้องเขากำลังพัฒนารถยนต์พลังงานเมทานอลผสมน้ำที่จะไปเปลี่ยนเป็นไฮโดรเจนแล้วปั่นเป็นกระแสไฟฟ้าในรถ EV อีกทีค่าเชื้อเพลิงเนี่ยถูกกว่าน้ำมันทั่วไปตั้ง 3-4 เท่าไม่มีฝุ่น PM 2.5 ออกมาจากท่อไอเสียเลยสักนิดเดียวด้วยครับหรือว่าจีนเนี่ยเพิ่นสิบ่เฮ็ดรถ EV อีกแล้วบ่น้อ แอดว่านะครับต่อไปเนี่ยเทรนด์โลกมันเปลี่ยนไปทางนี้หมดแล้วครับผมเรื่องเครื่องยนต์กลไกแบบเก่าที่ใช้น้ำมันกำลังจะเอาใครที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยหรือสนใจเรื่องช่างลองหันมาศึกษาเรื่องระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์หรือการซ่อมบำรุงของใหม่ล้ำๆพวกนี้ไว้เด้อครับนี่คือสายอาชีพที่จะเป็นบ่อเงินบ่อทองในอนาคตตกงานยากแน่นอนเด้อตอนเนี้ยแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยราคาถูกลงเรื่อยๆบ้านไหนทำร้านค้าหรือต้องเปิดไฟเปิดแอร์กลางวันเยอะๆเนี่ยลองศึกษาเรื่องติดโซลาร์เซลล์ภาคครัวเรือนดูเด้อครับมันช่วยเซฟเงินในกระเป๋าค่าไฟแต่ละเดือนได้โขอยู่เด้อหรือใครมองหาช่องทางธุรกิจลองจับกลุ่มพวกอุปกรณ์ประหยัดพลังงานหรือ
หันมาใช้รถไฟฟ้าในการขนส่งทำมาหากินก็ช่วยประหยัดค่าน้ำมันที่ผันผวนขึ้นลงได้ดีอยู่เด้อครับพี่น้องครับเรื่องพลังงานสะอาดเนี่ยไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไปแล้วเด้อครับขณะจีนที่เคยมีปัญหาฝุ่นควันเต็มเมืองเขายังพลิกตัวกลับมาจับพลังงานลมพลังงานแดดพลังงานขยะจนกลายเป็นผู้นำโลกได้ไหมพวกเราคนตัวเล็กๆเนี่ยเริ่มต้นง่ายๆจากตัวเองเด้อประหยัดพลังงานเรียนรู้ของใหม่ๆและเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติอนาคตบ้านเราเนี่ยต้องน่าอยู่และประหยัดเงินขึ้นแน่นอนด้วยครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ